สดีค่ะวันนี้พี่พามาร้านหินขาวนะคะวันที่น้ำขึ้นน้ำแรงน้ำเยอะฝนตกพายุเหมือนจะเข้านี่เดี๋ยวพาไปดูตรงประภาคารนะคะแต่วันนี้คงจะพาไปตรงจุดถ่ายรูปโขดหินไม่ได้นะคะอย่างที่บอกค่ะลมแรง